ตอนนี้เกิดปัญหาที่โรงแรมนะพอจะเช็คเอาท์เขาทั้งที่เราจ่ายเงินไปแล้วนะเขามาทวงเงินผมเฉยเลยผมงงมากเลยเขาบอกระบบมีปัญหาให้จ่ายมันมาแล้วเขาจะรีฟันให้ที่หลังอะไรไม่รู้แต่ผมทำไม่ได้เพิ่งเจอที่แรกเพิ่งเห็นการล็อกล้อเป็นครั้งแรกนะเนี่ยเพราะผมเห็นเขาขับเขาจอดกันมั่วมากวิ่งกันมั่วโอ้ยฝนจะตกแต่เช้าเลยจะบ่นไปทำไมผมว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะวันเนี้ยตอนเช็คเอาท์ออกมาเนี่ยทางฟอนต์โรงแรมเนี่ยเขาทวงเงินผมก็บอกว่าคือผมจองโรงแรมเนี่ยผมยังไม่เคยผมจะจ่ายเงินสดไปเรียบร้อยแล้วผมมาพักก็ไม่เคยมีโรงแรมไหนเขาทวงเงินผมแต่อันนี้เขาบอกว่าระบบเขาขัดข้องผมต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วก็จะมีการรีฟันให้ผมซึ่งผมก็บอกว่าถ้าขัดข้องคุณก็ควรไปคุยกับระบบไม่ใช่เพราะผมบอกว่าผมไม่มีเงินแล้วผมจะเป็นต้องไปเขาก็ไม่ยอมให้ผมไปนะเขาให้ผมรออยู่เขาบอกว่าเขาเข้าใจแต่ว่าคุณต้องรอเพราะว่าระบบการจ่ายเงินเนี่ยขัดข้องคุณต้องสำรองจ่ายมาก่อนแล้วก็ทางโรงแรมจะไม่รู้ว่าใครจะรีฟันให้ผมไม่รู้ก็นั่งรออยู่ตั้งนานผมก็บอกว่าผมพักมาตั้งหลายโรงแรมผมยังไม่เคยเจอใครมาทวงเงินผมเลยเนี่ยเพิ่งมีโรงแรมแรกเขาก็ยืนยันเขาจะให้ผมจ่ายก่อนผมก็บอกว่าผมไม่ได้ใช้บัตรเครดิตแต่จริงผมมีนะผมบอกว่าผมไม่ได้ใช้บัตรเครดิตแล้วก็ผมจ่ายแต่เงินสดอย่างเดียวตอนนี้สุดท้ายผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายในล็อบบี้แล้วก็พูดกับกล้องพอเขาเห็นแล้วก็พักเขาก็บอกว่าโอเคงั้นคุณไปได้อ้าวอะไรวะผมบอกว่าคุณควรจะคุยกับระบบนะระบบการจ่ายเงินเขาเป็นยังไงผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะผมจ่ายอย่างเดียวถ้าคุณจะให้ผมจ่ายซ้ำซ้อนแล้วจะมารีฟันอะไรอีกนั่นแหละเขาก็ให้ผมไปออกมาเฉยๆทั้งนั้นตอนที่ผมหยิบกล้องขึ้นมาพูดนะเราเชื่อเลยฝนเดลีตกไม่หยุดเลยที่ผมออกมา8 โมงกว่านะแต่ว่าติดอยู่ที่ฟอนต์ล็อบบี้อยู่พักนึงนี่น่าจะประมาณ9 โมงแล้วมั้งผมจะไปสนามบินวันนี้นะขึ้นสายสีเงินไป1 สถานีแล้วก็สีเหลือง1 สถานีแล้วก็ไปต่อสายสีส้มผมไม่เข้าใจว่าเขาหากินกันอย่างนี้เหรอหลายพันรูปีนะที่เขาฟ้องผมเมื่อกี้เนี่ยจะให้ผมจ่ายคืนอยู่นานก็คงไม่ได้เที่ยวละฝนตกอย่างนี้ตลอดทั้งวันหนีดีกว่าฝนยังตกตลอดเวลาไม่มีทีท่าว่าจะหยุดต่อที่2ไปสายสีเหลืองอีก1 สถานีไปลงสถานีนิวเดลีซาเมโปบาลีไปต่อไปสนามบินตอนนี้สีส้มระบบเขาไม่ต่อกันนะต้องออกจากระบบสีส้มก่อนแล้วต้องออกจากระบบสีน้ำเงินมาเข้าสีส้มเดี๋ยวน่าจะตรวจละเอียดยิบแน่นอนนะเดินไปตามเส้นสีส้มรูปแบบที่นั่งเขาก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปนั่งคู่สถานีไม่เยอะต่อสาม briefcase, toy, palace, or transistor. It could be a lot. Inform the metro security. Instagram और X पर @official DMRC पर हमसे इंदिरा गांधी รถไฟฟ้าใต้ดินแอร์พอร์ตลิงก์แล้ว คิดว่าคงไม่มีอะไรนะ วันนี้ขอให้ราบรื่น ผมไม่รู้ว่าตังค์เหลือในบัตรเท่าไหร่นะแต่ว่าขี้เกียจแลกละต้องไปเทอร์มินอล3 International แต่บัตรตังค์ในบัตรน่าจะเหลือประมาณสัก100 รูปีขึ้นไป แต่ช่างมันเถอะขี้เกียจเสียเวลา เข้าไปเช็คอินเลย แล้วก็ทานข้าวพิซซ่าก็ไม่เลวนะ ราคาดี เข้าไปข้างในน่าจะแพงกว่านี้นะ แต่ผมอยากจะเข้าไปโหลดกระเป๋าให้เรียบร้อยเช็คอินให้เรียบร้อยจะได้สบายใจ เทอร์มินอล3ไอ้อินเดียอยู่ไหนไม่รู้เขารับเช็คอินหรือยังแล้วนี่นั่งกินพิซซ่าดีกว่าอาจจะได้นะแต่เขาเช็คอินลูกเรืออยู่ผมเดี๋ยวเช็คอินก่อนแล้วก็จะได้เบาๆตัวหน่อยรอมาครึ่งชั่วโมงแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็นิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยแถวก็ไม่ยาวนะแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพนักงานเขามึนมากอะเถียงกับผู้โดยสารทุกคนคือแถวไม่มีนะตอนผมมาแต่ตอนนี้ยาวเฟ้ยแล้วตอนผมมานี่คือไม่ขยับอะครึ่งชั่วโมงก็ยืนอยู่3 คนนั่นแหละเขาก็เถียงกันทุกคนเลยไม่เถียงหรอกคือผู้โดยสารมีปัญหาทุกคนเรื่องกระเป๋าเรื่องอะไรเขาก็พูดกันเป็นภาษาอินเดียแล้วที่สำคัญคือผมจะบอกว่าคนที่จ่ายตังค่าซื้อที่นั่งเลือกที่นั่งตอนจองตั๋วนะคุณจะไม่ได้ตามที่คุณซื้อหรอก พอมาถึงเขาก็มั่วเลขที่นั่งมาให้ผมก็ถามว่าแล้วผมจะจ่ายไปทำไมวะเขาก็ไม่ได้ลิงก์กันอ่ะเขาไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ในสุดเขาก็ให้วินโดว์ซีทผมแต่มันเป็นแถวอีกฟากหนึ่งเลยแต่ก็ยังดีบอกแต่มันเป็น emergency door ด้วยมั้งรู้สึกนะคืออย่าไปยอมเสียตังค์เลยทีหลังนะเสียดายเกือบ1,000นะซื้อที่นั่งอ่ะแต่มันไม่ได้ตามที่คุณได้ที่นั่งหรอกเดี๋ยวต้องไปผ่านตม.น่าจะตรวจละเอียดยิบอ่ะน่าจะตรวจละเอียดยิบผมจะเข้าไปเลยแล้วกันอยากให้มันจบไปนะเดินดูเครื่องดื่มสักหน่อยดีกว่าอันนี้เป็นซิงเกิลมอลต์อินเดียนะพรีเมียมเขาเลยเนี่ย 8,100 พรีเมียมเลยกล่องสวยอยากลองเหมือนกันนะแต่ว่าเงินสดพอหรือเปล่าไม่รู้สนใจนะเป็นซิงเกิลมอลต์อินเดียคือเยอะมากอ่ะซิงเกิลมอลต์ทั้งนั้นเลยเนี่ยร้านนี้เยอะมาก
ผมอยากจะดูให้ทั่วก่อนนะแต่ผมสงสัยจะกิน อยากได้ซิงเกิลมอลต์อินเดียสักขวดเป็นช็อกโกแลตขนมเยอะแยะไปหมดเลยอยากได้ซิงเกิลมอลต์แต่ผมลืมไป ผมยังไม่ได้ทานข้าว เดี๋ยวจะไม่มีตังค์ทานข้าวนะเนี่ยแต่ราคาก็ไม่แพงนะ1,000 กว่าบาท แต่ผมอยากจะทานข้าวก่อนว่าจะได้รู้ว่าตังค์มันเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวจ่ายไปแล้ว ไม่มีตังค์ในหิวข้าว แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินเขาก็มีเสิร์ฟอยู่แล้วก็แต่วันจะหิ้วท้องไปจนบ่าย2 โมงเดี๋ยวลองไปหาข้าวทานก่อนร้านเยอะมากเลยเสื้อสวยๆก็มีนะแต่ผมไม่อยากซื้อเสื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใส่ ซื้อเสื้อมาก็ใส่แต่เสื้อเก่าๆเดี๋ยวผมไปหาอาหารทานให้สบายใจก่อนฟู้ดคอร์ทลืมบอกว่าผ่านตม.กับ Security เช็คมาอย่างฉลุยไม่มีปัญหา แต่ว่าตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าผมควรจะหาข้าวทานก่อนที่จะไปดิวตี้ฟรีเพราะว่า จะได้รู้ว่าตังค์เหลือเท่าไหร่ผมขี้เกียจแลกตังค์เพิ่มละจะมีข้าวให้ผมกินไหมโดมิโน่แมคโดนัลด์นั่นที่นี่ไม่อร่อยอ่ะเบอร์เกอร์คิงเขาไม่อร่อย KFC ดีกว่าไหมChinese and Thai สรุปว่าเหลือเหรียญพอสมควร706ยังเดินไม่ทั่วเลยเนี่ยเห็นคำว่าไทยก็เสร็จเลยกินเลยตอนนี้เหลือเหรียญเป็นน่าจะใช้ไม่ได้ผมต้องหาทางใช้เหรียญ เห็นที่ชาร์จก็เล่เข้ามาสรุปชาร์จไม่ได้ไม่รู้ก็ต่อไปหรือเปล่าหรือว่าปลั๊กไม่เข้ากันต้องไปชาร์จตรงโน้นน่าจะเสียตังค์อยู่เท่าไหร่อ่ะไม่มากหรอกมั้งตังค์เราเหลือเศษเยอะเหรียญก็มีก็อย่างเงียบชาร์จยังไงอ่ะได้ละเสียบผิด เอาอีกเช่นเคย700 รูปีก็200 กว่าบาท230 บาทมีข้าวหน้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็มีโค้กแก้วหนึ่งในสนามบิน200 กว่าบาทก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน เป็นมื้อที่รสชาติใกล้เคียงอาหารไทยที่สุดแล้วส่วนตังเหลือก็ไม่ซีเรียสแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปซื้อซิงเกิลมอลต์สักขวดหนึ่งเอาติดโต๊ะไว้แล้วก็ถ้าเหลือก็เหรียญเหลือก็ไม่เป็นไรเสียคราวหน้าถ้ามาพักพวกชวนมาก็จะได้เอามาใช้เก็บไว้เป็นที่ระลึกรสชาติใช้ได้แต่ข้าวเขาแข็งไปนิดเขาบอกว่าอาหาร Chinese and Thai cuisine ตอนนี้เวลาเที่ยงกว่าๆแล้วผมยังอยู่ในสนามบินอินทิราคารทีเทอร์มินอล3ก็จะรอขึ้นเครื่องตอนนี้ถึงเวลาที่ผมมานั่งนึกย้อนไปตั้งแต่วันแรกที่ผมมาก็รู้สึกขอบคุณหลายคนหลายอย่างนะถ้าผมไปเจอเขา
ข้างนอกอะอาจจะจำไม่ค่อยได้ แต่ถ้าไปเจอในที่ที่เขาอยู่เนี่ย ผมว่าผมจำได้ทุกคนอะ ถ้าไปสมมติว่าเขาขับรถอยู่บริเวณนั้นแล้วผมไปเจอเขาเนี่ย หรือว่าเขาอยู่โรงแรมนั้นโรงแรมนี้อะไรเงี้ย คือบางอย่างมันก็มาเพื่อสร้างสีสันให้เรานะสร้างสีสันสร้างประสบการณ์แล้วเราก็ทำให้เรารู้สึกว่า โลกเรามันก็มีแบบนี้เนี่ย อายุขนาดนี้นะเราคือคือพวกส่วนใหญ่พวกเราก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะไม่ได้คิดว่าจะตลบตะแลงหรือหลอกลวงใครอะนะถ้าไม่จำเป็น ซึ่งก็เป็นแบบนั้นอะหลายคนที่เขาผ่านเข้ามาเขาก็ให้บทเรียนให้อะไรแล้วก็โอเค แต่ผมก็แปลกใจอยู่เนี่ยล่าสุดที่ฟอนต์ที่โรงแรมเนี่ยเขามาขอเก็บตังค์ผมเฉยเลยแล้วผมแต่โชคดีที่ผมบอกว่าผมไม่มีตังค์แล้ว ผมกำลังจะกลับประเทศวันเนี้ยผมไม่มีตังค์แล้วผมก็หยิบกล้องขึ้นมาพูดอ่ะเขาก็เลยบอกให้ผมไปได้แล้วตอนนั้นเขาทวงผมทำไมเขาไม่รู้ขั้นตอนหรือว่าเขาไม่แน่ใจหรือว่าเขาตั้งใจผมไม่รู้นะเขาบอกว่าให้ผมจ่ายไประบบจ่ายเงินมีปัญหาขัดข้องอะไรไม่รู้แล้วผมต้องจ่ายแล้วก็จะมีการรีฟันให้ภายหลังซึ่งผมไม่ทำแน่นอน มันจะวุ่นวายมากมันไม่ใช่ขั้นตอนที่ผิดพลาดอ่ะนั่นแหละก็ยังสงสัยอยู่อะเพราะมันจำนวนเงินมันก็ไม่น้อยเนาะหลายพันรูปีอ่ะเกือบ10,000 รูปีนั่นแหละก็คือประสบการณ์ในชีวิต ผมว่ามันก็ดีอะเราได้ออกมาเห็นได้มาอะไรเราก็เจอบางทีเราเจอคนที่ทำให้เราผิดหวังเขาตั้งใจทำให้เราผิดหวังเนี่ยเรารู้สึกน้อยมากนะคือเราแต่ว่ามันก็จะผ่านไปเรื่องพวกนี้นะผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป ผมจะลองกลับไปดูซิงเกิลมอลอีกทีแต่มันรู้สึกวิวๆเหมือนกันนะถ้าใช้ตังค์อินเดียจนหมดเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา มันจะกลับไปยังไงเที่ยงกว่าแล้ว ยังไม่ประกาศเลยเกตไหนเขาบอกว่าจะประกาศเที่ยงครึ่ง เครื่องออกบ่าย2:30ไม่ประกาศเกตก็เดินช้อปปิ้งอีกรอบแล้วกันเหมือนเราไปเดินห้างอะนะเรายังเดินได้ทั้งวันอยู่อินเดียนี่คือหน้าไม่อะไม่ได้ห่วงรอไม่ได้ห่วงอะไรเลยเพราะเราไม่ได้เน้นถ่ายรูป หน้าเกรียมเลยอะกลับไปต้องเดี๋ยวมาเดินช้อปปิ้งทั้งรอบเดี๋ยวพอเขาบอกเกตแล้วค่อยไปช็อปมาเดินดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันอุบิเหตุขึ้นมาแล้วตังค์อินเดียผมหมด แล้วพอมีเหลือบ้างอะเก็บไว้ค่ารถค่าลาอะไรก็ยังพอได้อยู่คนมาด้วยเนี่ยผมต้องแวะกันแถวนี้แน่ๆเลยถ้ามีคนมาด้วยนะร้านเราก็ยังมีเยอะอยู่นะในมาอินเดียเราควรจะซิงเกิลมอลอินเดียทั้งหน่อยนะเขาบอกว่าผลิตในเทือกเขาหิมาลัยผมก็เชื่อคำโฆษณาเขาผมก็เยอะอยู่นะแต่เที่ยวนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาช้อปปิ้งเลยไม่ได้คิดเรื่องช้อปปิ้งเลยแต่ว่าแล้วก็น้ำหอมที่บ้านก็ใช้ไม่ทันแล้วเราจะซื้อมาทำไมจะซื้อ1 แถม 1นี่คุ้มมากเลยนะแต่ผมไม่รู้ตม.ก็ให้กี่ลิตรไงเดี๋ยวเข้าไม่ได้เลยยุ่งเลยภาพอะรู้สึกว่าเขาจะให้1 ลิตรครับคือซื้อไปเกินก็ต้องไปเสียภาษี
ถ้าไม่สิงคโปร์ก็หายี่ห้อที่มันหาไม่ได้ในบ้านเราเดมเปิลเนี่ยไม่เห็นนานแล้วประกาศเกตละ 8B อยู่แถวนี้เอง ผมจะเดินย้อนกลับไปที่ร้านข้างในสุราอีกครั้ง เห็นแล้วมันแต่ผมไม่ได้ใส่กางเกงยี่ห้อนี้นานแล้ว ที่บ้านมีก็แขวนไว้กลับไปดูโซลาอีกสักครั้งสไตล์ผมต้องแบบนี้ เครื่องหนัง แต่บ้านเราไม่รู้จะไปใส่ตอนไหนร้อนมาก เดินชมเครื่องดื่มนี้ทั้งหน่อยแล้วกัน อยู่บ้านผมก็ไปเดินดูเรื่อยๆนะบ้านเราเดินในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ซื้อหรอกไปเดินดูเขาอัปเดตเหลืออยู่ 5,400 รูปี ซื้ออะไรได้บ้างเอาละตัวเบาแล้วกลับไปรอที่เกตได้หายซ่าเป็นเลย ระหว่างนั้นก็มีผมเข้าไปไม่เจอพนักงานคนเดิมนะระหว่างนั้นก็มีพนักงานคนอื่นเข้ามาแนะนำยี่ห้ออื่นๆอีกซึ่งผมก็ลังเลนะเพราะว่ายี่ห้อนี้มันลดราคาสูงกว่าแต่ลดราคาแต่ยี่ห้อนั้นถูกกว่าราคาเต็มแต่ผมดูแล้วก็เกือบจะเอาแล้วแหละแต่พอดีไอ้ตาคนที่ผมคุยตอนรอบแรกเขาเดินมาพอดีเลยผมก็ถามว่าอะไรดีกว่ากันไอ้หมอนี่ก็หยิบขวดเขียวนี่มาเลยแล้วก็เดินมาจ่ายตังค์ผมก็ว่าง่ายผมก็เดินตามเข้ามาซิงเกิลมอลว่าง่ายว่านอนสอนง่ายเรื่องแบบนี้แต่จริงๆก็มีหลายยี่ห้อที่น่าสนใจนะเขาอ่านคำโฆษณาแล้วมันก็น่าสนใจ อยากลอง แต่ว่าเอาไว้กว่าต่อไปแล้วกันคราวหน้ามันก็คงจะมีโอกาสอีกผมมาคราวนี้นะมันบอกตรงก็คิดถึงบ้านนั่นแหละมันบางทีมันก็แต่มันก็ต้องเดินต่อไปนะเราไปลงผมเคยอ่านรีวิวของผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาไปลงที่กัลกัตตาวันแรกเขาร้องไห้ใหญ่เลยผมก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะเราไม่ใช่ขาแบกเป้ท่องโลกลุยเดี่ยวผจญภัยอะไรอย่างนั้นเนี่ยเราเป็นคนชอบอยู่คนเดียวก็จริงอะแต่ว่ามันก็มีสายใยมีอะไรอยู่บ้างตอนนี้พอเรามาถึงกัลกัตตาเนี่ยเราจะนอนเฉยๆมันก็ไม่ได้ชีวิตมันต้องเดินต่อไปมันต้องไปข้างหน้าเพราะทางกลับเราอยู่ที่เดลีไงเราก็ต้องเดินหน้าไปทุกวันกลายเป็นเหมือนหน้าที่แต่มันก็ดีมันได้ประสบการณ์เพราะว่าถ้าผมไม่มาคราวนี้วันต่อไปผมก็ต้องมาผมก็ยังสงสัยอยู่อย่างนั้นแหละผมมาให้มันจบไปอะไรที่ผมสงสัยแล้วผมเป็นแบบเนี้ยคือพอมันหายสงสัยมันก็หายคาใจแล้วไม่งั้นมันก็จะหาโอกาสมาซึ่งไม่รู้วันข้างหน้าเราจะมีโอกาสได้มาอีกหรือเปล่าผมไม่ค่อยชอบเดินทางนานๆคนเดียวแต่ต่อไปถ้าจะเที่ยวเนี่ยผมไปได้เลย5 วัน6 วัน7 วันอะไรเงี้ยสบายจะไปที่ไหนก็ได้แต่ดูก่อนตอนนี้คิดถึงบ้านจริงๆไฟออกบ่าย2:30ก็จริงอะนะเขาบอกว่าใช้เวลาบิน4 ชั่วโมงครึ่งจากเดลีไปถึงสุวรรณภูมินะแต่เวลาที่ไปถึงจริงๆเนี่ยประมาณ2 ทุ่มอ่ะคือบ่าย2บ่าย3 4 5 6จริงๆมันควรจะ6 โมงกว่าหรืออะไรใช่ไหมเพราะเราออกบ่าย2แต่คราวนี้เขาบวกเวลาตอนขามาที่เราได้กำไรเป็น1 ชั่วโมงครึ่งนะเขาบวกคืนคราวนี้โดน
ไปถึงบ้านก็ประมาณ2 ทุ่มกำหนดการเขา2 ทุ่มกว่าเขาบวกคืนเพราะตอนมาเราได้กำไรเราวิ่งมาชั่วโมงเดียวเองนะตอนมาเราวิ่งมาบ่าย 2มั้งใช่ไหมแล้วมาถึงบ่าย 3อ่ะบ่าย 3เวลาที่เนี่ยแบบคือได้กำไรมาชั่วโมงกว่าตอนนี้เขาคืนทบต้นทบดอกไปบวกคืนออกบ่าย 2ไปถึงบ้านมืดแต่ก็ไม่ดึกมากนะ2 ทุ่มบ้านเราก็โอเคอยู่เดินมากๆไม่ไหวย้ายมาบันไดเลื่อนดีกว่าเป็นกิโลแล้วเพิ่งจะ4เราว่าเลขมันน้อยแล้วนะตอนที่บินไปอเมริกานั้นลุงเกรด48หรือเกรดอะไรอะอันนี้เพิ่งเกรด8ยังไม่ถึงเลยพวกที่เขามีเตียงชายหาดที่เขาจองยังไงแบบดีเนี่ยมาแถวนี้ต้องเจอคนไทยแน่เพราะมันบินไปกรุงเทพชาร์จอีกสักหน่อยตอนนี้มีข้อความมาว่าเที่ยวบินดีเลย์ประมาณ50 นาทีไปถึงสุวรรณภูมิเรา3 ทุ่มถ้าออกตามตารางที่ดีเลย์นี้นะเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วที่แน่ๆคือเครื่องบินดีเลย์มีพนักงานผู้หญิงใส่สูทก็มาเดินอะไรไม่รู้ดูแบงคอกอะไรไม่รู้ผมก็สงสัยว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเลยเดินไปถามเขาปรากฏว่าคนต้องการใช้ซิมการ์ดในกรุงเทพไหม ผมไม่ต้องครับ ผมจะกลับบ้านแล้วครับ On behalf of Air India, we wish you a pleasant flight. देवियों और सज्जनों नमस्कार Please have your own boarding card and open passport ready for inspection. On behalf of Air India, we wish you a pleasant flight. สุวรรณภูมิ इंतजार करने के लिए wish you a pleasant flight. When tighten by pulling the strap, don't fast lift the flap and pull the ends apart. If there is a loss of cabin pressure, oxygen mask will deploy from the panels above you. Pull the oxygen mask towards you, cover your nose and mouth and breathe normally. ลำนี้บินมาจากดูไบมาลงตอนบ่าย 2 ครึ่งกว่า ซึ่งกำหนดการเราออกบ่าย 2 ครึ่ง เขาเพิ่งมาลงก็เลยดีเลย์ไปประมาณชั่วโมงนึงอะนี่จะ4 โมงแล้วเนี่ยเวลาอินเดียนะเป็นไปอีก4 ชั่วโมงแล้วไปบวกบ้านเราอีก1 ชั่วโมงครึ่งประมาณ3 ทุ่มกว่าถึงบ้านเรา
เหนือเมืองลักเนาแล้วมาสักพักก็แหละแต่รู้สึกจะมีเมฆฝนตลอดทางตั้งแต่ก่อนเข้าเมืองลักเนา ดูในแผนที่แล้วเหมือนเขาจะบินตรงไปทางพาราณสีนะดูในGoogle Map ตอนนี้ฟ้าก็โปร่งอยู่มันจะสลับมีเมฆฝนกับโปร่งสลับไปกินวิสกี้เรียกว่าบางคนเขาก็ดื่มไฮเนเก้นกันนะซัดวิสกี้ไป3 แก้วแล้ว นานๆจะได้กินตอนนี้ข้างนอกตอนนี้ถ้าดูในแผนที่ก็คืออยู่เหนืออ่าวแบงกอลนะแต่ว่าน่าจะฝนตกหนักวันนี้วิ่งอยู่ก็บินอยู่เหนืออ่าวเบงกอลรู้สึกว่าฝนจะตกหนักตอนแรกผมนึกว่าเขาบินเลาะจากจาการ์ตาไปบังคลาเทศอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาบินจากจาการ์ตาเขาบินข้ามอ่าวเบงกอลเลยเข้าไปพม่าเพิ่งรู้นี่แหละ ตอนแรกขำหาผมก็นึกว่าเขาบินเลาะบังคลาเทศไปไม่ได้ผ่านบังคลาเทศเลยเนี่ยพอจากเบงกอลมาปั๊บเขาก็เข้าอ่าวเบงกอลแล้วก็เข้าพม่าแล้วเข้าไทยตอนนี้เวลา6 โมงกว่าแล้วแต่ไม่รู้เวลาที่ประเทศไหนเนี่ยก็อยู่กลางอ่าวเบงกอลดูสภาพฝนตกหนักเหมือนมันวิ่งข้ามไทม์โซนมาเมื่อกี้ผมถ่ายไปบอก6:20พอวางกล้องปั๊บมันกลายไป20:20ตอนนี้เกือบถึงพม่าแล้วใกล้บ้านแล้ว2:43เข้าเขตประเทศไทยแล้วดูเหมือนผมตื่นเต้นนะที่ได้กลับบ้านตอนนี้แตะกาญจนบุรีแล้วขอบถึงบ้านแล้ว हम आपकी उड़ान के अनुभव के बारे में आपसे जानना चाहेंगे। हमारे साथ यात्रा करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। नमस्ते।เวลาพูดคำว่าถึงบ้านแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกตื้นตันใจเหมือนกันนะ มันไม่ได้อ่อนไหวหรอกแต่ว่าเวลา20 วัน20 กว่าวันเนี่ยจะว่ามากก็มากบางคนอาจจะรู้สึกว่าน้อยก็ได้แต่ผมไม่เคยเดินทางไปไหนคนเดียวนานๆมากขนาดนี้มาก่อน20 กว่าวันก็ถือว่าเยอะสำหรับผมนะเวลาที่คือทริปนี้เนี่ยผมนั่งเครื่องบินหลายไฟล์มากเลยนะเวลาเครื่องบินลงแต่ละสนามบินเนี่ยผมก็จะตั้งนึกภาพว่าเดี๋ยวผมจะต้องเจออะไรผมต้องรับมือยังไงจะ
มีใครมาลุมมาตุ้มผมอะไรเงี้ยแต่พอผมมาถึงที่นี่อะผมรู้สึกว่า ผมมองภาพทะลุปุโป่งหมดแล้วอะว่า เดี๋ยวผมจะเจออะไรเดี๋ยวผมจะเจอความอบอุ่นอะไรบ้างแต่ว่าถ้าครั้งหน้าถ้าเลือกได้ ผมก็อยากจะไปกับคนที่ผมอยากไปด้วยอะนะถ้าเลือกได้นะไปคนเดียวมันก็สบายแหละ มันก็สบายมันเราตัดสินใจได้ง่าย แต่ว่าถ้าเราไปกับคนที่เรารักเนี่ย เวลาเราไปตกระกำลำบากเนี่ย บางทีเราก็รู้สึกเป็นห่วงเขานะเพราะว่าทริปนี้มันไม่ได้สมูทแอดซิลเท่าไหร่นักหรอกนะมันก็มีความลำบากความอะไรเงี้ยไม่อยากจะขิงนะครับแต่ผมว่าบ้านเราอินเตอร์กว่าเยอะ ตั้งแต่ตม.มาจนถึงรับกระเป๋าอะแต่ว่ายังไม่เจอศุลกากรไม่แน่ใจตรงนี้ผมพกเหล้ามาสัก2 ลิตรดีกว่า รอเล่นแล้วมันง่ายไปหมดอะตรงไหนสงสัยก็ถามเขามันไม่มืด8 ด้านเหมือนไฟที่อื่นสบายเมื่อเดินไปตรงไหนแล้วได้ยินแต่เสียงภาษาไทยมันรู้สึกโอ้ยจริงนะ20 กว่าวันนี้มันก็ไม่นานนะแต่ทำไมผมรู้สึกเหมือนแบบสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอ่ะมันรู้สึกสบายมากเลยที่ผมซัดวิสกี้มา3 แก้วอ่ะบนเครื่องบินอ่ะแล้วก็ได้เจอคนอินเดียคนเขามาทำธุรกิจบางไทยเขาพูดไทยได้บ้างนะแล้วก็นักศึกษาชาวอินเดียเป็นผู้หญิงก็หน้าตาสะสวยอยู่นะก็คุยกันแหละเขาก็เรียนอยู่มหาลัยชื่อดังอยู่ย่านรังสิตย่านอะไรนู่นนะก็คุยกันก็รู้สึกดีนะรู้สึกเหมือนเราเป็นเจ้าถิ่นอะเราไปที่ไหนปกติต้องถามเขาอันนี้ไม่ต้องถามละเราแนะนำเขาหมดละคุณมานี่คุณต้องไปยังไงอะไรเงี้ยแล้วอาหารก็ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าจะมีไก่มีไข่มีผักอะไร ไม่ต้องลุ้นอยากกินอะไรก็ข่าวดีสั่งได้หมดมีแลนดิ้งสโตร์ด้วย ไม่ใช่ดิวตี้ฟรีใช่ไหมนี่ถือว่าถึงบ้านแล้วอย่างไว4 ทุ่มแต่ขึ้นรถไฟฟ้าบ้านเราก็ฉลุยนะไม่เหมือนอินเดียเดินกันฉลุย